าดรูปเล่น Easy Drawingถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเราก็อย่าลืมกดติด
ตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ